คือถ้าเป็นณโมเมนต์ตอนนี้ในวัย25นะครับผมรู้สึกว่าผมกำลังหาจุดที่บาลันซ์ชีวิตผมได้ดีที่สุดความงามจากภายในสู่ภายนอกใช่ไหมครับซึ่งมันสะท้อนได้หลายมุมมากคือการที่เราแบบจะเป็นคนที่ชายได้ไม่จำเป็นจะต้องแบบหน้าตาดีหล่อสวยอย่างเดียวแต่ว่ามันสามารถมาจากทัศนคติมาจากความคิดของเราได้ทุกครั้งที่ผมแบบจะได้สัมภาษณ์ใหม่ๆผมรู้สึกดีใจมากว่าผมจะได้พูดในสเต็ปที่เหนือกว่าวันที่แล้วหรือว่าได้เรียนรู้มากขึ้นจากวันที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็เหมือนเราโชคดีด้วยเราได้มีเรคคอร์ดความคิดของเราตั้งแต่แรกๆมาเรื่อยๆการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งวันข้างหน้าถ้าผมสัมภาษณ์ก็จะเป็นวินอีกคนหนึ่งที่เติบโตขึ้นแล้วก็เรียนรู้เพิ่มขึ้นแล้วสวัสดีครับผมโจปารันเจียมจิตตรงครับนี่คือแชร์สู่แชร์เก้าอี้แห่งเรื่องราวที่ชวนผู้คนในวงการบันเทิงมาพูดคุยเรื่องราวในชีวิตเขาที่มากกว่าแค่ข่าวบันเทิงครับสำหรับศิลปินที่มานั่งเก้าอี้แชร์สู่แชร์น้องท่ามกับผมวันนี้ฮะเราคุยกันก่อนเข้ารายการว่าช่วงนี้สมองซีกซ้ายและซีกขวาทั้งเหตุผลและธุรกิจเนี่ยเรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยทำงานหนักพอๆกันเพราะตอนนี้เขาต้องมีงานหลากหลายทั้งเรื่องของธุรกิจตัวเองงานในวงการบันเทิงไหนจะแฟนคลับที่รักเขาจากทั่วโลกเองครับวินเมทวินครับสวัสดีครับสวัสดีครับถูกต้องไหมครับถามอีกรอบนึงสมองซีกซ้ายและซีกขวาของคุณตอนนี้ตีกันยุ่งไหมฮะโอ้ค่อนข้างยุ่งเลยครับแต่ว่าจริงๆตอนนี้จะไปโฟกัสไปทางธุรกิจมากกว่าครับผมเพราะว่าจริงๆอย่างที่บอกก่อนหน้านี้คือแบบผมช่วงนี้อาจจะยังไม่ได้เปิดกล้องยังไม่ได้เริ่มถ่ายซีรีส์เนี่ยครับก็เวลาว่างเหล่านั้นเนี่ยก็จะไปอยู่ที่ออฟฟิศผมมากกว่าครับเป็นคุณเจ้าของบริษัทที่มีลูกน้องแล้ว100 ชีวิตใช่ครับแค่นี้ผมก็ปวดหัวนะผมก็ปวดหัวเลยครับตอนนี้ ไลน์ผมก็เด้งไม่หยุดเลยพี่วินคะคุณวินคะทั้งนั้นใช่ไหมใช่ก่อนที่จะไปคุยเรื่องพี่วินคะกับคุณวินคะนะผมอยากชวนคุณหลายๆเรื่องวันนี้นะครับในเรื่องของชีวิตเรื่องของการทำงานทัศนคติชีวิตภูมิคุ้มกันที่ทำให้ชีวิตและความคิดคุณแข็งแรงครับผมขอย้อนกลับไปหาเด็กชายเมทวินหน่อยได้ไหมครับได้เลยครับในความทรงจำของเด็กชายเมทวินฮะถ้าให้ย้อนเรื่องราวที่มีความหมายในความทรงจำมีเรื่องอะไรที่ผุดขึ้นมาเป็นเรื่องแรกๆฮะเรื่องแรกๆเลยเนี่ยคือผมเป็นเด็กที่เอาแต่ใจมากตอนเด็กแล้วก็ตอนนี้ก็ยังเอาแต่ใจขอบคุณมากครับ คือเด็กๆเป็นคนที่เอาแต่ใจมากคือต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าที่บ้านผมอ่ะครอบครัวผมดีใจมากที่ผมเกิดมาเพราะว่าคนแรกที่เกิดมาเป็นพี่สาวคนที่2ก็ยังเป็นพี่สาวแล้วก็มาเป็นผมเนี่ยด้วยความที่แบบครอบครัวคนจีนเขาอยากได้ลูกชายมากเขาก็เลยรอจนกระทั่งแบบผมเกิดอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนแบบครอบครัวคนจีนมาแล้วลูกชายคนแรกของเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะแบบว่าเหมือนจะถูกสปอยเราก็เลยเหมือนแอบจะเป็นเด็กที่เอาแต่ใจตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันต้องมีวีรกรรมอะไรแห่งความเอาแต่ใจไหมพูดแบบนี้ก็มีทุกวีรกรรมเลยครับคือตอนเด็กๆเนี่ยเวลาไปห้างหรือไปสถานที่ที่มีของขายมีของเล่นขายว่าง่ายๆผมจะต้องได้ของเล่นกลับมาทุกครั้งที่ไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วถ้าครั้งไหนไม่ได้เนี่ยอย่างตอนนั้นแบบเหมือนจะบินไปที่ประเทศเกาหลีเนี่ยครับแล้วก็ทางสนามบินเนี่ยพอเข้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะมีแบบโมเดลเครื่องบินขายแล้วเราอยากได้มากแล้วแม่ไม่ยอมซื้อให้เราก็เลยลงไปนอนดิ้นกับพื้นที่กลางสนามบินอะไรเงี้ยว่าจะเอาโมเดลนี้ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วด้วยความที่แบบเราเป็นเด็กไงเราก็ไม่แคร์ว่าแบบใครจะมองเราอะไรครับเราก็แค่อยากได้สิ่งที่เราอยากได้อะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้แม่อายจนแม่ต้องยอมซื้อให้ก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าเหตุการณ์นี้คนที่จำได้จะเป็นวินหรือคุณแม่เป็นคุณแม่แล้วก็มาเล่าให้ผมฟังนี่แหละครับแต่ว่าเราก็ยังมีภาพจำที่เรายังนอนดิ้นกับพื้นได้อยู่นะคือหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าแฟลชแบ็กไปเนี่ยเราก็ยังจำโมเมนต์ที่แบบเราดิ้นกับพื้นได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยผมก็มีลูกผมนึกภาพทุกอย่างออกเลย มันเป็นประมาณเป็นเหมือนกันเสียงดังใช้ได้ออเปอเรเตอร์ยังเบากว่าเสียงใช่ถ้าอย่างนั้นของวินนะครับเติบโตมาในครอบครัวที่ให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรบ้างคุณพ่อคุณแม่สอนอะไรถ้าสำหรับตัวผมเองผมว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยค่อนข้างให้ความสำคัญกับการเรียนมากตั้งแต่เด็กแล้วก็ในเรื่องของให้เวลากับครอบครัวก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับครอบครัวผมครับคือในด้านของการเรียนอะไรเงี้ยมันก็คือการที่ทุกครั้งที่เราไปเรียนเราต้องมีความรับผิดชอบมากเราจะต้องใส่ใจกับมันงานให้เสร็จ
การบ้านต้องทำให้เสร็จทุก ครับ ครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยหล่อหลอมให้เรากลายเป็นคนที่แบบมีความรับผิดชอบคือจะทำอะไรหลังจากนั้นก็ได้ ถ้าเกิดว่างานเสร็จการบ้านเสร็จอะไรอย่างเงี้ยครับคือสมัยเด็กก็คือเรียนต้องมาก่อนแล้วก็บวกกับกิจกรรมทางครอบครัว เช่นแบบว่าทุกวันอาทิตย์หรือว่าทุกวันเสาร์อย่างเงี้ยครับคือถ้าเกิดว่าเรารวมตัวกันเราจะต้องรวมตัวกันเพื่อไปกินข้าวนอกบ้านหรือเอาไปทำกิจกรรมด้วยกันอย่างเงี้ยครับแล้วก็ตอนเด็กก็คือคุณแม่กับคุณพ่อเนี่ยพยายามหากิจกรรมให้ลูกๆทำซึ่งคุณพ่อผมเป็นคนที่ชอบตีกอล์ฟมากก็เลยอยากให้ลูกๆเนี่ยมีกิจกรรมที่ได้ทำร่วมกันก็เลยส่งผมไปเรียนกอล์ฟส่งพี่สาวไปเรียนกอล์ฟคือทุกคนได้เรียนหมดเลยเพื่อที่วันอาทิตย์เนี่ยเราจะไปออกรอบด้วยกันใช่ก็จะถูกสอนมาแบบนี้โดยตลอดแล้วก็เติบโตกับการให้ความสำคัญกับครอบครัวมาโดยตลอดใช่มันกลายเป็นเหมือนทีมเวิร์กเหมือนกันใช่ใช่ใช่เพราะกอล์ฟคุณก็ตีจนได้ที่1ใช่ไหมตอนเด็กๆที่แข่งไปส่งเรียนที่โรงเรียนใช่ไหมใช่ใช่ก็คือที่โรงเรียนเนี่ยครับเขาจะมีแบบว่าจัดแข่งกันแล้วก็เหมือนเด็กๆแต่ละที่เรียนในโรงเรียนสอนกอล์ฟอย่างเงี้ยครับก็จะมีแบบทัวร์นาเมนต์แข่งกันแล้วเราก็ได้ที่1ณตอนนั้นใช่แต่ทุกวันนี้ตีกลางวันไม่ได้แล้วอย่างที่คุณบอกมันร้อนมากคิวคุณก็คงตีกลางวันไม่ได้ใช่ก็เลยเปลี่ยนไปในกอล์ฟตีกลางคืนแทนครับผม1 ทุ่มถึงเที่ยงคืนไงคุณร้อยผมฟังคุณมีความเพียรมากนะผมขอนอนนะพูดตรงๆแต่จริงๆผมแฮปปี้มากเลยนะเพราะว่าตอนเด็กๆเนี่ยคุณพ่อเนี่ยจะพาผมไปตีแบบว่าตอนเช้าตลอดแล้วก็ต้องตื่นเช้าแล้วก็ร้อนพอช่วงเที่ยงเนี่ยโหร้อนมากอยากจะกลับบ้านแล้วไม่อยากตีแล้วอยากเริ่มดื้อแล้วเนี่ยแต่ว่าพอโตปุ๊บเราได้มาในกอล์ฟเราก็รู้สึกว่าทำไมตอนเด็กๆพ่อไม่พามันในกอล์ฟบ้างยังเด็กไงลูกเด็กต้องนอนใช่ต้องไม่งั้นเดี๋ยวคุณก็ต้องไปดิ้นในสนามกอล์ฟแต่ว่าพอมาตีในกอล์ฟก็สนุกดีครับผมเย็นดีหลังจากนั้นคุณเติบโตมาเป็นวินเมทัลวินเรียนเศรษฐศาสตร์ใช่ไหมครับเรียนเศรษฐศาสตร์ครับเข้าวงการบันเทิงเขารู้จักวินเมทัลวินทุกวันนี้แฟนคุณทั่วโลกโดยเฉพาะในเอเชียที่เราคุยกันคนที่อยู่ข้างนอกเวลามองเข้ามาข้างในมักจะเห็นถึงความสวยงามของวงการบันเทิงแต่สำหรับวินที่อยู่ตรงใจกลางของทุกอย่างในวงการบันเทิงฮะวงการนี้มันให้อะไรกับชีวิตความคิดแล้วก็ทัศนคติของวินบ้างผมว่าจริงๆก็ให้หลายเรื่องนะครับคือผมอยู่ในจุดที่เรียนจบแล้วได้เข้ามาทำงานในวงการบันเทิงเลยแทบจะไม่มีโอกาสที่ได้เข้าไปทำงานในออฟฟิศในบริษัททั่วๆไปเหมือนคนอื่นสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะมีแค่ตอนฝึกงานที่แบบฝึกงานเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็มันทำให้เราเหมือนแบบจั๊มเข้ามาในรูปแบบการทำงานซึ่งตอนแรกเราก็ยังไม่เข้าใจว่าทำงานลูกค้าต้องการอะไรเรามาทำอะไรเราแค่ทำตามสั่งง่ายๆแต่ว่าพอเราเริ่มทำมาเรื่อยๆเราก็เริ่มมองเห็นถึงภาพใหญ่มากขึ้นเราเริ่มมองถึงคนอื่นมากขึ้นมันก็เลยทำให้ผมสอนผมถึงเรื่องมันต้องมีความเอมพัตตีผมรู้สึกว่าไม่ว่าเราจะอยู่จุดไหนก็ตามอะไรอย่างเงี้ยครับการที่เราแคร์ความรู้สึกคนอื่นเราเห็นอกเห็นใจคนอื่นมันเป็นสิ่งที่สำคัญในการใช้ชีวิตและการทำงานของผมมากคือนอกเหนือจากการที่ได้แสดงเล่นเป็นคนอื่นมันมีหลายๆสิ่งที่มันสอนอยู่ในงานใช่ไหมใช่ครับคือถ้าเกิดว่าตัดจากเรื่องที่เข้าบทบาทยังไงอะไรเรื่องพวกนี้นะครับผมว่าเรื่องการใช้ชีวิตกับคนอื่นๆมากมายด้วยครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่างานในวงการเราต้องดีลกับคนเยอะมากๆเนาะแล้วก็ต้องทำงานร่วมกับคนอื่นเยอะมากๆมีแต่คนอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่าการคิดถึงคนอื่นด้วยเป็นสิ่งที่สำคัญในจุดผมมากเพราะว่าอย่างจุดผมเนี่ยครับคือถ้าเราเอาตัวเองเป็นหลักมันก็สามารถทำได้นะครับแต่ว่าผมมองว่าเราไม่ได้อยากเป็นคนแบบนั้นแล้วเราก็เข้าใจในมุมมองคนอื่นที่ทำงานร่วมกับเราด้วยครับพี่เคยดูบทสัมภาษณ์วินก่อนหน้านี้กับพอมาวันนี้ไม่รู้เกี่ยวไหมพอเราเริ่มเป็นเจ้าของธุรกิจเราเริ่มต้องดูแลลูกน้องวิธีการคิดหรือวิธีการตอบในเรื่องราวมันเหมือนเป็นอีกสเต็ปของวินเมทัลวินเหมือนกันนะใช่ครับคือทุกครั้งที่ผมแบบจะได้สัมภาษณ์ใหม่ๆผมรู้สึกดีใจมากว่าผมจะได้พูดในสเต็ปที่เหนือกว่าวันที่แล้วหรือว่าได้เรียนรู้มากขึ้นจากวันที่แล้วอะไรอย่างนี้ครับแล้วมันก็เหมือนเราโชคดีด้วยเราได้มีเรคคอร์ดความคิดของเราตั้งแต่แรกๆมาเรื่อยๆการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งวันข้างหน้าถ้าผมสัมภาษณ์ก็จะเป็นวินอีกคนนึงที่เติบโตขึ้นแล้วก็เรียนรู้เพิ่มขึ้นแล้วแชร์ดูแชร์จองเวลาคุณแล้วนะจองเลยครับจองไว้นะครับยินดีครับได้เลยครับบทสัมภาษณ์หนึ่งที่พี่ฟังวินและพี่ชอบอันหนึ่งคือว่าไม่ว่าเราทำอะไร
ครับ ยิ่งเราทำอะไรเยอะขึ้น เราจะยิ่งเจออุปสรรคเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยอยากรู้ว่ามันมีอุปสรรคครั้งไหนไหมที่วินเจอมันจะเป็นเรื่องของวงการบันเทิงเรื่องธุรกิจเรื่องของชีวิตนะฮะแต่มันเป็นอุปสรรคที่ทำให้มันเป็นภูมิคุ้มกันชีวิตและความคิดให้วินเติบโตขึ้นมันมีเหตุการณ์หรือเรื่องราวอะไรไหมโอ้จริงๆมันก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้นตลอดทุกวันนะครับในวงการเองก็มีปัญหาให้เราคอยแก้คอยตัดสินใจอยู่เรื่อยๆครับแต่ว่าผมว่าในพาร์ทของวงการบันเทิงเนี่ยครับเรายังมีค่ายเรายังมีคนเรายังมีทีมที่ช่วยกันระดมความคิดได้แต่ในพาร์ทธุรกิจอะครับมันเป็นพาร์ทที่เราเป็นคน make final decision มันเป็นพาร์ทที่เรารู้สึกว่าถ้าเราตัดสินใจผิดมันผิดกันไปหมดเลยนะแล้วเรื่องนั้นก็คือเป็นเราคนเดียวด้วยเพราะสุดท้ายเราจะต้องเป็นคนเคาะว่าเราจะไปซ้ายหรือเราไปขวาครับผมถ้าเกิดว่ามันดันไม่ใช่ขวาขึ้นมาแล้วเราเลือกขวาไปแล้วอย่างเงี้ยครับมันก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเราท้าทายด้วยวัยเท่านี้ด้วยประสบการณ์เท่านี้ด้วยอายุเท่านี้การที่เราอย่างที่พี่โจบอกก็คือแบบเรามีคนอยู่ในบริษัทค่อนข้างเยอะแล้วเรามองไม่ใช่แค่ตัวเรามองไปถึงคนที่ช่วยเราทำงานหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะตัดสินใจครั้งนึงเรารู้สึกว่ามันสำคัญมากๆก็ต้องไตร่ตรองออกมาให้ดีมากๆแล้วมันมีเหตุการณ์อะไรที่สามารถแชร์ได้บ้างไหมฮะที่มันเป็นทำให้แบบเป็นบทเรียนให้เราแบบจัมป์อีกสเต็ปนึงคือปัญหามันยุบยับถูกไหมใช่คือ daily problem เลยอ่ะใช่มันเยอะมากจริงแล้วก็พอทำอาหารเนี่ยเราไม่ได้จ้างคนอื่นผลิตครับเราผลิตเองเรามีครัวกลางที่ผลิตเองเพราะฉะนั้นเนี่ยในพาร์ทของผมเองเนี่ยในพาร์ทของผู้บริหารเองเนี่ยก็จะดูทั้งพาร์ทของ operation ทางครัวกลาง operation ขนส่งแล้วก็ operation หน้าร้านแล้วก็จะเป็นขาของ back office ละที่จะทำในเรื่องของ marketing ทำในเรื่องของ business development ว่าจะทำยังไงให้บริษัทมันเติบโตขึ้นไปได้อีกมันก็กลายเป็นโอ้โหตอนนี้เรื่องมันเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยครับจากที่คือมันเริ่มมาเยอะเนี่ยคือช่วงปีนี้ช่วงต้นปีนี้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ปีนี้เป็นปีที่หนักแล้วก็เป็นปีที่ปรับอะไรให้มันเข้าที่เข้าทางมากขึ้นมากๆครับนี่ยิ่งคุยยิ่งชัดนะยิ่งคุยยิ่งชัดว่าสมองฝั่ง business ของคุณเนี่ยชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆ ไม่ใช่วินเมทูวินที่วงการบันเทิงรู้จักในปีแรกแน่นอนครับใช่กำลังจะถามต่อพอดีครับเพราะว่าผมเชื่อว่าแฟนคลับส่วนใหญ่กลุ่มใหญ่ของคุณจะรู้จักในฐานะของการเป็นนักแสดงศิลปินนั่นแหละแต่ช่วงหลายปีหลังเนี่ยคุณเริ่มคุ้นเคยวินในบทบาทของนักธุรกิจมากขึ้นเมื่อกี้มันมีกลิ่นอายแล้วแต่นักธุรกิจคนนี้ทำทั้งขนมทำทั้งไอศครีมทำทั้งแบรนด์เสื้อผ้าซึ่งมันอยู่คนละ business ประมาณหนึ่งการทำหลายๆอย่างเนี่ยมันทำให้วินเติบโตขึ้นยังไงบ้างเติบโตขึ้นแน่นอนครับคือเรารู้สึกว่าต้อง prioritize แบบสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตนะครับคือถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถเรียงลำดับความสำคัญของแต่ละอย่างได้เราจะไม่สามารถ manage มันได้สักอย่างเลยนะครับมันก็สอนให้ผมรู้ว่าโอเคเรื่องไหนการจัดการระบบความคิดของตัวเองเนี่ยเราก็พยายามจัดการว่าเรื่องไหนสำคัญที่สุดเราก็จัดการสิ่งนั้นก่อนอันไหนสำคัญน้อยลงมาเราก็ค่อยจัดการทีหลังอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าณตอนนี้ผมมองว่าการที่ผมจะสามารถ handle กับสิ่งหลายๆอย่างได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมต้องการคนผมต้องการทีมงานที่แข็งแรงผมต้องการทีมของผมที่เก่งแล้วก็ทำงานมีมิชชั่นเดียวกันวิชั่นเดียวกันที่เข้าใจวิชั่นของเราว่าเราอยากจะไปทิศทางไหนแล้วก็มาร่วมงานกันมันก็จะสามารถช่วย handle ผมหลายๆอย่างได้อีกขึ้นไปได้อีกวินเมทวินครับช่วงหนึ่งของรายการแชร์ดูแชร์ครับมันจะมีกิมมิคอันหนึ่งที่เราใช้คำว่าแฟลชการ์ดสตอรี่การ์ดคำเล่าเรื่องเราจะมีการ์ดคำ2ชุดครับนี่สีแดงแล้วก็สีน้ำเงินนะครับสีแดงสีเดียวกันเลยครับผมโอเคการ์ดหนึ่งจะบอกถึงเรื่องราวอีกการ์ดหนึ่งจะบอกถึงความรู้สึกเราจะให้วินเลือกมาอย่างละ1ใบเพื่อให้เป็นเรื่องที่วินจะแชร์ในวันนี้เพื่อจะย้อนแฟลชเหตุการณ์ว่า10ปีหลังสุดเรื่องราวที่คุณจะแชร์กับเราเกี่ยวกับข้องกับการ์ดนี้คืออะไรปกติคุณเป็นคนที่มีดวงเรื่องการเสี่ยงทายไหมฮะโอ้แทบจะไม่มีนะฮะยอดเยี่ยมครับเลือกไปฮะอย่าเพิ่งดูนะเลือกอย่างละ1นะครับถูกต้องครับชึบโอเควินเอ้ยฮะคุณต้องแชร์นะผมกลัวแล้วไม่กลัวเพราะว่าสิ่งที่วินจะแชร์ให้เราครับเรื่องราว10ปีย้อนหลังที่วินจะแชร์ใน Flash Card Story คือจุดเปลี่ยนแล้วก็การร้องไห้นั่นหมายความว่า10ปีเหรอนั่นหมายความว่าในช่วงเวลา10ปีเนี่ยฮะมันมีจุดเปลี่ยน
หรือการเปลี่ยนแปลงในชีวิตครั้งไหนไหมที่ทำให้เราเสียน้ำตาอาจจะเป็นเรื่องเศร้าเรื่องดีใจหรือเรื่องอะไรก็ได้ที่ทำให้รู้สึกว่าจุดเปลี่ยนเนี้ยเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตผู้ชายที่ชื่อวินเมทูวิน 10 ปีย้อนหลังก็คือ15นี่15 ถึงปัจจุบันนะ15ถึงปัจจุบันในการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับที่ทำให้เราเสียน้ำตามันจะมีหลายเรื่องมันหลายเรื่องเพราะว่าถ้าว่า10 ปีผมว่า range มันค่อนข้างยาวเหมือนกันคือถ้าเกิดว่าเริ่มในช่วงม.3 เนี่ยคือผมต้องบอกว่าผมเรียนในโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนเปิดใหม่แล้วผมเป็นรุ่นแรกนะครับมีเพื่อนร่วมรุ่นอยู่30 คนเองแล้วก็ช่วงจุดเปลี่ยนตอนนั้นเนี่ยคือช่วงม.3 ที่ไปม.4 ครับมันเป็นช่วงที่เพื่อนสนิทของผมเนี่ยแทบจะหายไปหมดเลยจากโรงเรียนเพราะว่าเรามีแค่30 คนบางคนก็ไปเรียนเตรียมอุดมสอบเข้าเตรียมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วบางคนก็ไปเรียนต่างประเทศนะครับมันก็เป็นจุดที่แบบเราไม่อยากอยู่แล้วเพราะเราจะไม่เหลือเพื่อนแล้วที่โรงเรียนนี้อย่างเงี้ยครับเราก็เลยปรึกษาที่บ้านอะไรเงี้ยว่าอยากไปต่างประเทศเพราะเราจะสอบเข้าเตรียมเราสอบไม่ติด เราก็เลยหาทางแล้วว่าเราจะยังไงดีอย่างเงี้ยครับก็เพิ่งมารู้ช่วงแบบม.4 ว่าแบบโอเคเราอยากไปต่างประเทศครับเราก็เลยแบบเตรียมตัวละก็เลยหานักเรียนแลกเปลี่ยนที่จะไปเรียนที่อเมริกาอย่างเงี้ยครับก็ได้ไปสอบแล้วก็ไปทำเทสนู่นนี่นั่นแล้วก็จนได้ไปตอนช่วงม.5 ก็ไปเรียนที่อเมริกาซึ่งไปเรียนที่อเมริกาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนในชีวิตเป็นประสบการณ์ในชีวิตที่เรารู้สึกว่ามันดีเหมือนกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ในประเทศไทยเราคงไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างนั้นตอนที่ไปอเมริกาเนี่ยผมมีโอกาสได้ไปอยู่รัฐไอโอวาซึ่งเป็นรัฐที่แบบไม่ใช่เมืองเลยเป็นแบบว่า land of corn เลยคือแบบเป็นข้าวโพดหมดเลยเป็นทุ่งเป็นแบบ countryside มากๆอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันเป็นประสบการณ์ที่เราได้ใช้ชีวิตในรูปแบบที่เราไม่เคยใช้เลยในกรุงเทพตั้งแต่โตมาครับแล้วก็ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้ใช้ด้วยถ้าเรายังอยู่ที่ไทยนะครับเราก็ได้ enjoy moment ตอนนั้นมากๆแล้วก็มันก็ได้ใช้ชีวิตกับธรรมชาติมากขึ้นได้สมมุติถ้าเกิดว่าอยู่ที่ไทยช่วงเวลาเสาร์อาทิตย์เราคงไปเดินห้างเราคงไปทำกิจกรรมกับครอบครัวกินข้าวที่ห้างอะไรอย่างเงี้ยครับตอนอยู่ที่อเมริกาเข้าป่าไปตั้งแคมป์จุดไฟปิ้งมัชเมลโล่กันอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เป็น experience ที่แบบดีมากๆแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่เรารู้สึกว่าเราหาไม่ได้แบบนั้นอีกแล้วในชีวิตนี้มันคงยากมากๆเลยที่จะเกิดขึ้นแบบนั้นอีกจริงแล้วปกติเป็นคนร้องไห้มากไหมฮะร้องไห้ครับร้องไห้ยิ่งตอนเด็กๆนี่ผมขี้แงมากคืออย่างถ้าเกิดไม่ได้ของเล่นเนี่ยร้องไห้แหละหรือว่าไม่ได้อะไรดั่งใจก็จะร้องไห้แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นคนร้องไห้ง่ายเสียใจโดนพ่อแม่ว่าร้องไห้แล้ววินเมทวินทุกวันนี้ร้องไห้ง่ายไหมฮะทุกวันนี้ผมว่ายากขึ้นมากเลยครับคือด้วยความที่เราเจออะไรเยอะเจออะไรเร็วเจออยู่กับคนเยอะเจอปัญหาเยอะเจออุปสรรคเยอะอะไรอย่างนี้ครับมันก็หล่อหลอมเราขึ้นมาเรื่อยๆให้เราเข้มแข็งขึ้นแล้วก็มองหลายมุมมากขึ้นมองกว้างมากขึ้นอะไรอย่างนี้ครับแล้วก็มองหาวิธีการก้าวข้ามผ่านมันออกมาให้ได้อะไรอย่างนี้ครับมันก็เลยทำให้เราไม่ได้ไปโฟกัสกับจังหวะที่เราต้องเสียใจมากมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนที่ร้องไห้ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วมันคืออย่างที่บินพูดเมื่อกี้ว่าแต่ละบทเรียนมันสร้างความแข็งแรงให้ตัวเองมาตลอดใช่ครับวงการบันเทิงก็เช่นกันใช่ไหมใช่วงการบันเทิงก็เช่นกันคือวงการบันเทิงนี่ยิ่งเป็นอะไรที่เราดีลกับคนเยอะมากเราเจอคนเยอะมากนะครับไม่ใช่แค่ทีมงานแฟนๆของเราอะไรครับหรือไม่ใช่แฟนของเราก็เป็นอะไรที่เราต้องดีลกับความคิดเห็นเหล่านั้นด้วยนะครับในด้านของที่บางทีแฟนๆของเราอ่านก็มีแต่ positive ทุกอย่างดีทุกอย่างโอเคไปหมดแต่ถ้าเราไปเจอที่ไม่ใช่แฟนเราล่ะก็จะเป็นความคิดเห็นอีกแบบนึงซึ่งจุดนั้นก็จะเป็นจุดที่ผมว่ามันเป็นจุดที่ยากๆสำหรับศิลปินหลายๆท่านวินก็เจอผมเองก็เหมือนกันครับก็จะเจออะไรที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าบีบหัวใจเราเหมือนกันหรือว่าแบบทำร้ายจิตใจเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็พยายามแต่ว่าผมอยู่กับมันมาสักพักนึงแล้วล่ะมันก็เลยทำให้เราอาจจะมีภูมิในการเห็นมันได้มากขึ้นหรือว่าเลือกที่จะไม่เห็นมันไปเลยดีกว่าอะไรกำลังจะถามทีว่ามันมีคีย์เวิร์ดไหมเพราะว่าศิลปินบางคนเวลาเจอก็จะจม
ของวินเองอ่ะเรามีคีย์เวิร์ดของการผ่านคอมเมนต์ต่างๆโซเชียลมีเดียกระแสต่างๆคำพูดที่ไม่ดีวินมันมีคีย์เวิร์ดของวินในการผ่านสิ่งเหล่านั้นไหมฮะคีย์เวิร์ดของผมเนี่ยคือปิดหน้าจอแค่นั้นเลยครับคือผมรู้สึกว่ามันไม่มีใครมาพูดกับผมต่อหน้าคือหมายถึงว่าสิ่งที่ผมเห็นสิ่งที่เราเห็นคอมเมนต์แย่ๆเนี่ยมันอยู่ในนี้หมดเลยอ่ะครับมันอยู่ในใครก็ไม่รู้ใครจะพิมพ์อะไรก็ไม่รู้ใครอยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์ได้เลยใครอยากคิดอะไรก็คิดได้เลยโดยที่แบบไม่ได้คิดถึงความรู้สึกของคนที่ถูกความคิดแบบนั้นเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้คิดถึงความอีกคนนึงอ่ะแล้วผมจะคิดถึงเขาทำไมผมก็เลยเลือกที่จะไม่ใส่ใจแล้วก็ปิดมันไปเลยดีกว่านะครับกับอะไรที่มันไม่สร้างสรรค์นะครับแต่ว่าในทางกลับกันถ้าเราเจอในสิ่งที่เฮ้ยมันมาช่วยพัฒนาเราได้หรือว่ามันมาช่วยเสริมสร้างให้เราดีขึ้นได้จริงๆอ่ะอันนั้นนะผมว่ามันเป็นอะไรที่เราควรเก็บไว้นะแล้วก็นำมาปรับปรุงฟังแล้วมันคิดออกมาคำหนึ่งว่าจริงๆแล้วว่าการตัดสินใจอยู่ที่ปลายนี้ด้วยนะว่าเราจะเลื่อนค้างไว้หรือเลื่อนมันออกไปใช่ครับถูกเลยครับขอรู้จักวินมากขึ้นได้ไหมครับจากเกมหนึ่งที่เราใช้คำว่า this or that ครับเราจะให้วินเลือกแบบเร็วๆ okay. เพราะเราอยากจะรู้ว่าไลฟ์สไตล์คุณความคิดคุณตัวตนของคุณจริงๆอ่ะคืออะไรบ้างเราจะให้คุณเลือกนะครับคุณพร้อมไหมครับพร้อมครับมาพอดแคสต์หรือหนังสือครับพอดแคสต์ครับน้ำส้มหรือน้ำมะนาวครับน้ำมะนาวพระอาทิตย์ขึ้นหรือพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นเพราะอะไรครับผมเป็นคนไม่ชอบจังหวะที่ผมไม่ชอบตอนกลางคืนก่อนผมรู้สึกว่าถ้าให้เลือกระหว่างตอนเช้าตอนกลางคืนผมจะชอบตอนเช้ามากกว่าผมรู้สึกว่า energy มันเยอะกว่ามันไม่เศร้ามันไม่เหงาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่าจังหวะที่พระอาทิตย์กำลังขึ้นมันกำลังเข้าสู่ในช่วงเวลาที่เราชอบคือช่วงเช้าถ้าคุณมีความรักคุณจะชวนแฟนคุณดูพระอาทิตย์ขึ้นหรือดูพระอาทิตย์ตกครับถ้าชวนพระอาทิตย์ขึ้นครับยังคงเป็นพระอาทิตย์ขึ้นอยู่นะพระอาทิตย์ขึ้นถ้าตื่นนะ แต่ถ้าไม่ตื่นก็ไปดูพระอาทิตย์ตกก่อนหรือกันคือยังไงก็ได้ดูนะได้ดูแต่ดูตอนตกก่อนผมจะขอจำอันนี้ไปใช้ภรรยาผมก็บ่นผมเหมือนกันในเรื่องนี้กอล์ฟหรือฟุตบอลครับกอล์ฟครับความเชื่อหรือความจริงครับความจริงครับทำไมฮะผมรู้สึกว่าความจริงมันเป็นอะไรที่ reliable มากกว่าหมายถึงว่าแบบมันดูจับต้องได้มากกว่าครับแค่นั้นเลยกุหลาบหรือทานตะวันครับกุหลาบครับเตียงนอนหรือโซฟาครับเตียงนอนเซรั่มอัลเตอร์มูนหรืออัลติมูนฮะอะไรฮะคุณให้ผมคุณยังต้องถามอีกเหรอครับผมสงสัยมากเลยว่าข้อนี้ต้องถามนะครับโอ้โหคุณสวนมาเร็วมากครับคืออันนี้ใช่ไหมฮะคืออันนี้แน่นอนนะเอานี่คือการขายของให้เราว่างกันตรงๆเลยฮะนี่ครับชิเซโดคุณเป็นเนี่ยผมจะชวนว่าการร่วมงานกับชิเซโดนะครับผมพูดถูกในบทบาท Friends of Shiseido Ultimoon ใช่ครับใช่ไหมครับแล้วก็ปีนี้มันเฉลิมฉลองครบรอบ10ปีด้วยครับความพิเศษของการร่วมงานในครั้งนี้คืออะไรครับความพิเศษของการร่วมงานครั้งนี้เนี่ยครับคือผมต้องบอกว่าก่อนอื่นผมต้องขอบคุณชิเซโดด้วยครับที่เรียกว่าเชื่อใจผมแล้วก็ให้โอกาสผมได้ร่วมงานกันมายาวนานขนาดนี้ครับผมแล้วก็คือจริงๆผมว่าไม่ว่าจะแบรนด์ไหนก็ตามนะครับพูดกว้างๆเลยคือผมรู้สึกว่าการที่เราจะ represent ออกมาได้ดีที่สุดเนี่ยคือการที่เราต้องใช้แบรนด์นั้นจริงๆต้องรู้จักแบรนด์นั้นจริงๆครับเราถึงจะสามารถที่จะ represent ออกมันมาให้คนอื่นเข้าใจในแบบที่เราสัมผัสมาแล้วจริงๆหรือว่าให้คนอื่นเชื่อได้ในสิ่งที่เรากำลังบอกเขาอยู่ครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะชิเซโดเองเนี่ยคือผมใช้มาโดยตลอดเลยครับก็เลยจะเห็นถึงผิวหน้าที่ค่อนข้างเนียนไม่มีแทบจะมองไม่เห็นรูขุมขนเราพูดแบบนี้ในรายการกันได้เหรอฮะ ผมก็เขินเหมือนกันเนี่ยถ้าพี่ไม่เบรกเนี่ยโอ๊ยผมควรจะปล่อยไหลเนาะให้คุณไหลไปเรื่อยๆผมเริ่มเขินเลยเมื่อกี้จังหวะเมื่อกี้ครับแต่จังหวะที่แฟนคลับเห็นคุณหัวเราะเมื่อกี้ผมว่าเขาจะชอบแล้วเขาจะแคปแล้วนะคุณเขียนคอมเมนต์มาด้วยนะว่าคุณชอบจริงอย่างที่ผมพูดหรือเปล่าครับอันนึงของเซรั่มตัวนี้ผมชอบมากคือแคมเปญว่า Believe in Beauty คือความเชื่อในความงามซึ่งความงามเนี้ยมันเรื่องของร่างกายและจิตใจและอยากจะชวนคุยเรื่องนี้ในความคิดของวินหน่อยว่าคำว่า Believe in Beauty ของวินเป็นยังไงครับคือจริงๆเนี่ยคือผมเป็นคนที่ชอบแคมเปญนี้มากผมชอบแคมเปญนี้มากเพราะว่ามันเป็นการสะท้อนที่ไม่ใช่แค่ความงามภายนอกมันคือความงามที่อย่างตามแคมเปญเขาเลยคือความงามจากภายในสู่ภายนอกใช่ไหมครับซึ่งมันสะท้อนได้หลายมุมมากทั้งในด้านของแบบ
ทัศนคติ ครับ ทั้งในด้านของความคิดไม่จำเป็นจะต้องแบบในเรื่องของสกินในเรื่องผิวอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมมองว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างกับเข้ากับเทรนด์ในยุคปัจจุบัน ครับผม คือการที่เราแบบจะเป็นคนที่ชายได้ไม่จำเป็นจะต้องแบบหน้าตาดีหล่อสวยอย่างเดียว แต่ว่ามันสามารถมาจากทัศนคติมาจากความคิดของเราได้ หรือแม้กระทั่งตัวของเซรั่มนี้เองนะครับก็เป็นการสร้างเขาเรียกว่าอะไรเกราะป้องกันที่มันปกป้องที่มันฝังไปถึงรากลึกจริงๆที่มันอยู่ตัวเบสของมันเลยอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ใช่แค่ปกป้องเพียงแค่ผิวชั้นนอกนะครับ อย่างที่วินพูดเมื่อกี้จริงเลยนะเพราะบางทีแบบคุณว่ากันเรื่องของความงามภายนอกโอเคแหละ ครับ ความงามภายในบางทีทำให้คุณชายออกมาด้วย ใช่ครับใช่ใช่ ถามในมุมนี้ได้ไหมครับว่าวินเป็นคนหนึ่งที่มีโอกาสร่วมงานกับแบรนด์ระดับโลกเนี่ยอย่างชิเซโดเนี่ยเราจะเห็นว่าในแต่ละปีอ่ะคือคุณน่าจะนอนบนเครื่องบินเยอะมากอ่ะ ครับ ถูกไหมคุณจะบินไปนู่นไปนั่นไปนี่การทำงานร่วมกับแบรนด์ระดับโลกแบบนี้ฮะมันโอเคอาจพูดตรงๆมันเป็นโอกาสที่ดีในชีวิต ในขณะเดียวกันมันทำให้วินเติบโตในฐานะมนุษย์และฐานะคนทำงานในวงการบันเทิงยังไงบ้างครับ จริงๆค่อนข้างเติบโตมากเลยนะครับก็อย่างที่ผมไม่เคยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่เคยคิดไม่เคยฝันเลยว่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับแบรนด์ระดับโลกหลายๆแบรนด์ขนาดนี้ครับก็ต้องขอบคุณที่เขาเชื่อมั่นแล้วก็ให้โอกาสผมจริงๆครับแล้วก็เรารู้สึกว่าอย่างที่ผมบอกเลยเมื่อกี้ว่าพอเราได้รับโอกาสตรงนั้นมานะครับเราก็จะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะครับเราไม่ใช่แค่เหมือนขายของแค่หน้ากล้องอย่างเดียวนะครับหรือว่าเราไม่ได้แค่บอกสิ่งดีๆแค่หน้ากล้องอย่างเดียว ครับ แต่ว่าเราบอกถึงแม้กระทั่งคนรอบตัวของเรา ครอบครัวของเราเพื่อนของเราอะไรเงี้ยเพราะแน่นอนคนที่รู้จักผมก็จะต้องมาถามเราว่าเฮ้ยใช้อะไรทำไมผิวหน้าดีขนาดนี้หรือว่าแต่งตัวยังไงอะไรเงี้ยครับหลายๆแบรนด์อะไรเงี้ยครับก็เราก็ represent ในสิ่งที่เราใช้จริงๆนะครับซึ่งเราก็ตรงไปตรงมากับทั้งหน้ากล้องแล้วก็หลังกล้อง ชวนคุยแบบนี้ได้ไหมว่าทุกวันนี้คือชีวิตของวินมีหลากสีสันมากเลยครับเรื่องของการบันเทิงเรื่องของธุรกิจเรื่องของการเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ให้กับแบรนด์ชั้นนำการเดินทางไปต่างประเทศแฟชั่นต่างๆมากมายถ้าให้คุณวาดวงกลมวงหนึ่ง ครับ ในกระดาษฮะและให้เขียนสิ่งสำคัญในชีวิตที่เป็นสิ่งสำคัญจริงๆฮะเราจะพบข้อความอะไรในวงกลมของวินบ้างฮะ ข้อความอะไรใช่ไหมครับหลากหลายเหมือนกันถ้าผมนึกออกเลยผมรู้สึกว่าผมให้ความสำคัญกับความจริงใจมาก ครับ ๆความซินเซียไม่ว่าจะทำงานในด้านไหนก็ตามนะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ผมถูกปลูกฝังมาเลยตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับว่าแบบไอ้สิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่เราจะทำให้ความสัมพันธ์ไม่ว่ากับอะไรก็ตามมันยั่งยืนมากกว่าการที่เราไม่จริงใจเพราะฉะนั้นผมเลยให้ value กับคำนี้มากๆแล้วก็ใช้เป็นหลักในการทำธุรกิจของผมด้วยทำงานในวงการบันเทิงด้วยหรือว่าแม้กระทั่งใช้กับในการทำงานวงการบันเทิงอย่างเช่นแบบเล่นซีรีส์เป็นตัวละครนั้นเราก็ต้องใช้ความจริงใจใช้ความจริงกับมันเชื่อในตัวละครนั้นอย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าคำนี้น่าจะเป็นหนึ่งคำที่แบบตัวใหญ่อยู่ในวงกลมผมครับแล้วในวงกลมนี้มีคำอื่นอีกไหมฮะครอบครัวเลยครับจริงๆเลยครับก็คืออย่างที่ผมเล่านะครับก็คือครอบครัวของผมคือให้ความสำคัญกับคำว่าครอบครัวมาตั้งแต่ผมเด็กๆเลยครับผมก็เลยรู้สึกว่าผมก็ถูกปลูกฝังการให้คุณค่าให้ความสำคัญกับคำนี้มากๆมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วจนถึงทุกวันนี้นะครับอย่างนั้นชวนคุยเรื่องนี้ต่อเรื่องครอบครัวคือวันนี้เราคุยกันหลายบทบาทเนาะคุยเรื่องของเจ้าของธุรกิจเรื่องของการที่คุณมี product สินค้าระดับโลกรอบตัวคุณพอคุณพูดเรื่องครอบครัวครับวินพี่อยากเห็นพาร์ทของวินเนี่ยแบบลูกชายมั้งเวลาวินเป็นลูกชายของครอบครัวเวลาวินเป็นน้องชายของพี่สาวครับลูกชายคนนี้เป็นยังไงตัวตนจริงๆเวลาเขาอยู่ในบ้านเป็นยังไงตัวตนจริงๆอยู่ในบ้านแล้วครับก็เป็นคนที่จะพยายามหาแอคทิวิตี้ให้ทุกคนในครอบครัวมาทำร่วมกันหรือมาใช้เวลาร่วมกันคือตอนเด็กๆมันอาจจะเป็นหน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ที่คอยแบบหากิจกรรมให้ลูกๆเพื่อให้ลูกๆ
มาทำกิจกรรมร่วมกันหรือว่ามาใช้เวลาร่วมกันแต่ว่าพอตอนโตเนี่ยผมรู้สึกว่าเริ่มเป็นผมละ ด้วยความที่ทุกคนโตหมดแล้ว ครับ พี่สาวก็มีงานทำพี่สาวอีกคนก็มีความเขาเรียกว่าอะไรความ introvert สูงมากชอบอยู่คนเดียวชอบเล่นโยคะชอบอ่านหนังสือคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยเป็นจุดที่แบบเรายังรู้สึกว่าเราอยากให้ไม่ว่าเราจะโตไปแค่ไหนเราอยากจะให้สมาชิกครอบครัวทุกคนเนี่ยยังมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันอยู่ให้มากที่สุดนะครับเราก็พยายามหาอะไรทำหาโมเมนต์ต่างๆที่จะสามารถให้ทุกคนมาอยู่ด้วยกันได้เราคุยกันก่อนเข้ารายการว่าถ้าเปิด Instagram ของวินเนี่ย ครับ เราจะพบว่ามีเรื่องราวในชีวิตเขาน้อยพอสมควร และแฟนคลับของคุณก็เคยบอกคุณว่าคุณวินพี่วินคะช่วยลงรูปเรื่องราวในชีวิตของเขาไปหน่อย ครับอันนี้คือดีขึ้นมากแล้วครับ นี่อยู่ในเวอร์ชันพัฒนาแล้ว พัฒนาแล้วก่อนหน้านี้แย่กว่านี้ครับ คือแทบไม่แตะเลยครับคือผมเป็นคนที่เวลาที่เราไปใช้เวลากับใครก็ตามคนในครอบครัวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเราจะ enjoy moment ณตอนนั้นมากกว่าเรารู้สึกว่าเราอยากจะอยู่กับคนนั้นมากกว่าเราอยากจะเก็บเกี่ยวความรู้สึกตอนนั้นมากกว่าอยากจะคุยอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้เราไม่ได้รู้สึกว่าเราจะไปที่นี้เพื่อเราจะไปถ่ายรูปเราจะไปทำคอนเทนต์อะไรนะอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยอาจจะเป็นช่วงแรกๆที่ยากนิดนึงในการปรับตัวอะไรเงี้ยแต่นี่ก็ดีขึ้นละก็ถ้าเกิดว่าแบบมีเวลาว่างนิดนึงก็ถ่ายรูปไว้ลงหน่อยครับอย่างนั้นถ้าฟูลฟิลแฟนคลับนิดนึงครับว่าถ้าสมมติเรากดพอสชีวิตในฐานะวินที่คนทั้งโลกรู้จักเนี่ยและเป็นตัวเองจริงๆเราจะพบแบบฟรีเดย์1 วันของวินเมทูวินที่แบบเอาอย่างที่ฉันต้องการจริงๆอะฮะเราจะพบแอคทิวิตี้เราจะพบเรื่องราวอะไรเราจะพบว่าผู้ชายคนนี้ตื่นกี่โมงทำอะไรที่เขาสนใจทั้งวันบ้างถ้าไม่ใช่ในฝั่งวงการบันเทิงใช่ไหมครับในการทำงานเลยเหรอครับหมายถึงว่าถ้าไม่ใช่การทำงานด้วยเลยใช่ไหมทำอะไรบ้างก็คงจะตื่นสัก10 โมงอย่างเงี้ย ทุกวันนี้ตื่นจริงกี่โมงทุกวันนี้ตื่นประมาณ7:30 8 โมงครับแล้วก็10 โมงก็อาจจะไปฟิตเนสเสร็จแล้วก็อาจจะกินกาแฟอาจจะกินก่อนฟิตเนสหรือว่ากินหลังก็แล้วแต่อีกทีแล้วก็อาบน้ำแล้วก็มาเล่นกับหมาแล้วก็กินข้าวกับครอบครัวแล้วก็เดินไปเดินมาในบ้าน คุยกับน้องชายบ้างคุยกับแม่บ้างอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าผมอยู่บ้านผมจะเดินไปนู่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยครับไปอยู่กับน้องบ้างอยู่กับแม่บ้างอยู่กับพ่อบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะเป็นคนที่แบบต้องการความสัมพันธ์ตลอดเวลาต้องการความสัมพันธ์ตลอดเวลาใช่ใช่ชอบอยู่กับคนที่เรารักตลอดเวลาใช่ชอบเป็นคนติดคนนะเป็นคนไม่ค่อยชอบอยู่คนเดียวชอบอยู่กับคนที่แบบเราสนิทใจด้วยชอบพูดคุยชอบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาวินอยู่กับคนที่วินสนิทมากๆเนี่ยวินควรพูดเยอะหรือพูดน้อยฮะพูดเยอะนะก็จะพูดเยอะก็จะพูดไปเรื่อยพูดอะไรไม่มีสาระบ้างก็จะพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบพออยู่ข้างนอกเราก็ต้องแบบดึงทรงนิดนึงดึงทรงเหรอดึงทรงให้แบบดูมีสาระนิดนึงอ๋อใช่วินมีปลายทางในฝันไหมเวลาเราคุยกับศิลปินดาราที่เขาแบบเป็นนักแสดงอย่างเดียวอะเขาอาจจะอยากได้บทที่ท้าทายเพื่อที่ตอนแก่ตัวไปจะทำอย่างอื่นแต่วินทำทั้งหมดแล้วในวันนี้ของผู้ชายอายุเท่านี้ในหลายๆพาร์ทอะวินมีปลายทางในชีวิตในฝันไหมว่าเราอยากเห็นชีวิตตัวเองอะในปลายทางของเราเป็นยังไงบ้างโอ้จริงๆก็ยังไม่ได้ทำทั้งหมดขนาดนั้นนะพี่โจคือก็ยังมีอีกหลายอย่างที่อยากทำยังมีอีกหลายบทบาทที่เราอยากเล่นยังมีอีกหลายโอกาสที่เราอยากไปเนี่ยครับก็คิดว่ายังมีเส้นทางของผมยังมีอะไรเยอะที่ยังอยากทำแล้วก็อยากให้มันเกิดขึ้นครับผมแต่ว่าถ้าบ้านปลายชีวิตก็คงอยากทำอะไรที่เรียกว่ายังไงครับที่ยั่งยืนที่เป็นอะไรที่ sustain แล้วก็อยู่กับเราไปได้นานๆหรือว่าอยู่ไปถึงรุ่นลูกของเราอยู่ให้กับครอบครัวของเราอะไรอย่างเงี้ยครับก็น่าจะเป็นอะไรที่เป็นเป้าหมายในชีวิตของเราอยู่ดีแวบคำถามหนึ่งขึ้นมาขอแทรกก่อนได้ไหมผมจำได้ว่าผมเคยดูสัมภาษณ์คุณแล้วมันคิดถึงสิ่งที่วินตอบในวันนี้ว่าวินชอบดูหนังเรื่อง Interstellar
ใช่ไหมฮะใช่ครับเป็นเรื่องที่ชอบที่สุดเรื่องหนึ่งใช่แล้วเรื่องนี้มันเล่าถึงวิทยาศาสตร์และเรื่องของความสัมพันธ์ของพ่อลูกครับแล้วเราพบเจอเรื่องราวของวินเนี่ยทั้งสองก้อนนี้ในวันนี้หมดเลยไม่รู้มันเกี่ยวกับที่วินชอบเรื่องนี้หรือเปล่าหรอจริงเหรอครับอาจจะเป็นแบบคือในเรื่อง Interstellar เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ Amazing มากๆอ่ะคือมันคือลบในสิ่งที่เราหาคำตอบไม่ได้ลบในสิ่งที่ความเชื่อของเราอาจจะเชื่อว่าเฮ้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นแบบเนี้ยมันคือเรื่องผีวะมันคือเรื่องที่เรามองไม่เห็นแต่หนังเรื่องนี้มันทำให้เรามองเห็นจุดเหล่านั้นนะผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยหรือจริงๆแล้วมันเป็นแบบนั้นหรือว่ามันมีอีกมุมมองนึงที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับก็เลยชอบเรื่องนี้พูดถึงคำตอบงั้นขอเป็นคำถามสุดท้ายแล้ววันนี้วินกำลังหาคำตอบอะไรให้กับชีวิตอยู่ฮะหาคำตอบอะไรให้กับชีวิตเหรอครับคือถ้าเป็นน้ำโมเมนต์ตอนนี้ในวัย25นะครับผมรู้สึกว่าผมกำลังหาจุดที่บาลานซ์ชีวิตผมได้ดีที่สุดนะครับคือผมมองณตอนนี้ผมเพิ่งรู้สึกว่าชีวิตมันคือการบาลานซ์ว่ะมันคือการที่เรามีสมมติเรื่องครอบครัวเรื่องสุขภาพเรื่องเพื่อนเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยครับเราไม่สามารถที่จะสุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งได้เลยครับมันคือการที่เราจะต้องบาลานซ์มันนะครับโดยที่มีเขาเรียกว่าอะไรมีมาตรฐานในแต่ละช่องทางของเราครับไม่ใช่บาลานซ์แล้วแบบต่ำหมดเลยสุขภาพก็ไม่ดีงานก็ไม่ดีอันนี้คือการบาลานซ์ที่ไม่ดีแต่ว่าผมกำลังหาจุดที่จุดไหนมันคือจุดมินิมัมของเราจุดมาตรฐานของเราที่เรารู้สึกว่าแต่ละช่องมันต้องเลยจุดนี้ขึ้นไปมันถึงโอเคสำหรับเรานี่ก็เป็นสิ่งที่เรากำลังหาอยู่เหมือนกันเพราะบางทีอย่างเช่นเราทำงานหนักมากๆเราอาจจะโฟกัสไปเลยสุขภาพเราแย่เราไม่สนเราจะป่วยเราก็ยังตื่นมาทำงานอย่างเงี้ยครับมันเริ่มรู้สึกว่ามันเป็นจุดที่มันบาลานซ์ไม่ดีสำหรับเราละเราก็เลยตอนนี้มันคงอยู่ในช่วงที่หาคำตอบว่าจุดไหนคือจุดที่ดีในแต่ละช่องชีวิตของเรามากกว่าและมีความสุขใช่แล้วมีความสุขใช่ครับแล้วทุกวันนี้มีความสุขเต็มแม็กเลยไหมหาดีหรือยังหาอยู่ด้วย ทุกวันนี้ก็มีความสุขนะณโมเมนต์ตอนนี้เราก็มีความสุขเรารู้สึกว่าตื่นมาทำงานเราก็ยังสนุกอยู่ยังมีความสุขที่ได้ทำงานเราอยู่กับครอบครัวเราก็มีความสุขอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนเราก็มีความสุขนะครับก็ยังเป็นโมเมนต์ที่ยังมีความสุขอยู่แต่ถ้าพี่จองคิวผมไว้ในอนาคตแล้วผมไม่มีความสุขเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้พี่ฟังผมจองคิวคุณไว้เรียบร้อยแล้ว ผมจองคิวกับแฟนคลับคุณล่วงหน้าไว้เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันแต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะยังจองคิวผมอยู่หรือเปล่านะผมรู้แล้วว่าทำไมแบรนด์ถึงรักคุณมากมายขนาดนี้นะครับผมรู้แล้วว่าทำไมแบรนด์คุณถึงรักคุณมากมายขนาดนี้เดี๋ยวคุณก็จับเดี๋ยวคุณก็เข้าเสร็จสับเลยขอบคุณชิเซโดมากๆนะครับที่พาวินมาแล้วก็จะมารายการแชร์ดูแชร์อีกบ่อยๆผมพูดคำนี้ไปนี่หันไปมองทีมงานชิเซโดก็ทำตาโตใส่นั่งอยู่นี่เลยครับผมวันนี้ขอบคุณวินมากขอบคุณมากครับผมไม่ค่อยได้มีโอกาสคุยกับหรือฟังสัมภาษณ์วินในเชดนี้เท่าไหร่เห็นพาร์ทบันเทิงซะเป็นส่วนใหญ่วันนี้เราได้เห็นเรื่องราวของวินทั้งเรื่องของภูมิคุ้มกันทางความคิดภูมิคุ้มกันชีวิตการเติบโตในพาร์ทของธุรกิจของวงการบันเทิงและสิ่งสำคัญที่สุดคือการเติบโตของผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังจะบรรลานซ์ชีวิตอยู่น่าสนใจมากครับขอบคุณมากครับแล้วมาคุยกันอีกนะครับแต่ก่อนที่จะบายบายคุณผมต้องคุยกับแฟนคลับคุณก่อนสำหรับแฟนคลับคุณวินเมทวินแล้วก็ผู้ติดตามรายการแชร์ทูแชร์ครับวันนี้ผมขอบคุณที่ติดตามรายการมาถึงตอนนี้นะครับรู้สึกยังไงอย่าลืมคอมเมนต์เข้าบอกรายการของเรากันเยอะๆนะครับอยากให้ใครเป็นแขกรับเชิญของรายการแชร์ทูแชร์สามารถเขียนคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รายการแล้วก็พิมพ์มาบอกด้วยเยอะๆนะจ๊ะว่าชอบอะไรในแชร์ทูแชร์บ้างคุณวินฮะคุณก็อย่าลืมดูแชร์ทูแชร์ EP ก่อนๆได้เลยครับแล้วมาบอกผมด้วยได้เลยครับแล้วมาคุยกันในการเติบโตครั้งหน้าได้เลยครับยินดีมากครับขอบคุณนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมากๆขอบคุณว่าจะแฮปปี้ในวันนี้นะครับครับแฮปปี้มากเลยครับงานในวงการเราต้องดีลกับคนเยอะมากๆเนาะแล้วก็ต้องทำงานร่วมกับคนอื่นเยอะมากๆมีแต่คนอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่าการคิดถึงคนอื่นด้วยเป็นสิ่งที่สำคัญในจุดผมมากเพราะว่าอย่างจุดผมเนี่ยครับคือถ้าเราเอาตัวเองเป็นหลักมันก็สามารถทำได้แต่ว่าผมมองว่าเราไม่ได้อยากเป็นคนแบบนั้นแล้วเราก็เข้าใจในมุมมองคนอื่นที่ทำงานร่วมกับเรา